สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะมาลองสร้างแหวนที่ทำจากตัว Rhino for Max ให้ดูนะครับปกติเนี่ยอ่าเคยเล่าให้ฟังไปแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยฝั่ง Mac เนี่ยจะไม่มี plugin for Jewelry เลยนะครับก็จะมี plugin Free Jewel ซึ่งเป็น plugin ฟรีตัวหนึ่งนะครับใน Mac สำหรับคนที่ใช้ Rhino for Max นะครับแต่ว่าฟีเจอร์มันก็จะน้อยนะฮะ ก็ตัว Grasshopper เนี่ยเป็นปลั๊กอินตัวเดียวเลยนะที่ชัดเจนว่าสามารถทำงาน for Mac ได้นะซึ่งช่วยให้นักเรียนหรือว่าผู้สนใจที่มีอุปกรณ์ Mac เนี่ยสามารถที่จะลง Plug-in Jewelry บน Mac ได้เลยนะครับลักษณะการทำงานของ Grasshopper for Mac เหมือน for Windows เลยนะครับฟีเจอร์เดียวกันเลยคล้ายกันเลยนะครับสิ่งที่สำคัญนะครับผมก็จะบอกนักเรียนเสมอนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Rhino โดยคอนเซปต์คือเป็น Surface Modeling นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะโมเดลการสร้างเนี่ยหลายๆครั้งเนี่ยผมสร้างงานจาก Surface นะฮะคอนเซปต์ของ Rhino Matrix หรือว่า GeoCAD เนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยทีเดียวนะครับ GeoCAD เนี่ยเป็น Solid Modeling 100%นะครับก็คือเน้นรูปทรงที่แบบเป็นรูปทรงตันนะครับก็คือทำงานผิวเปิดมาปิดต่อเนี่ยจะค่อนข้างยุ่งยากนะฮะส่วน Matrix Go เนี่ยเป็น Rhino ที่plugin พยายามทำงานให้เป็น Solid เพื่อให้ง่ายขึ้นแต่สามารถทำงานบน Surface ของ Rhino ด้วยก็ได้นะฮะ ส่วนตัว Grasshopper Go เนี่ยเป็น Plugin Jewelry ตัวหนึ่งที่เราทำงานเบสบน Rhino นะครับซึ่งเอ่อคนใช้งานสามารถใช้งานแบบเป็น Solid ก็ได้เป็น Surface ก็ได้แล้วแต่ต้องการเลยนะแต่ผมเนี่ยใช้งาน Rhino มาสักระยะใหญ่ๆเลยนะครับจริงๆผมถนัดการใช้งานบน Surface เลยนะครับเดี๋ยว exercise ตัวนี้เนี่ยผมจะโชว์วิธีการสร้างงานโดยใช้คอนเซปต์การสร้างแบบ Surface Modeling เลยนะครับดูว่าเราสามารถสร้างแผ่นปิดแผ่นเปิดแล้วค่อยๆ หาทางมาปิดมันทีหลังได้ยังไงนะครับลองดูนะครับแหวนวงนี้เนี่ยเป็นแหวนที่ผมเอาแบบมาจาก Design Reference จาก Pinterest นะครับก็คือเน้นเอามาศึกษานะครับไม่ได้ใช้เพื่อธุรกิจนะครับก็มาเรียนรู้ว่าเราสามารถใช้ตัวเนี้ยมาสร้างงานได้ยังไงการทำงานนะครับทุกคนถ้าจะดียิ่งงานที่มีรายละเอียดนะฮะทุกคนควรจะสร้างเป็น Blueprint ขึ้นมานะฮะ ตัวนี้ผมเริ่มสร้างตัวเจมแล้วก็เริ่มใช้เส้นเขียนเส้นด้วยตัว Rhino นะครับจริงๆแล้วคำสั่งตรงไซด์บาร์ข้างๆนะฮะของตัว Rhino for Mac พอใช้ไปใช้มาก็ดีนะฮะสนุกดีนะครับจริงๆแล้วก็ไม่มีแท็บด้านบนให้วุ่นวายก็ได้นะครับแท็บด้านข้างก็ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยครับการเลือกคำสั่งก็โอเคนะครับ อันนี้ผมจะเริ่มจากการเขียนตัวเส้นด้านบนก่อน ซึ่งเส้นขอบบนของแหวนตัวนี้เนี่ยผมจะสร้างเป็นแผ่นนะฮะด้วยตัว Surface นะครับอันดับแรกผมก็เริ่มดราฟเขียนเส้นก่อนนะฮะตัวนี้ผมจะให้เส้นมันสูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมจะใช้วิธีการสร้างเส้นไปข้างบนด้วยคำว่า curve from to view นะครับเราก็จะเริ่มสร้างหน้าตัดนะฮะ ตัวเวลาหลายๆครั้งในการทำงานด้วย Surface นะฮะของ Rhino เนี่ยบางครั้งก็คือทำแล้วทำอีกนะครับบางทีผมก็ทำไปเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็เลาะเส้นแล้วก็ทำใหม่อันนี้บางทีก็จะต้องมีตัวนำอันนี้ผมเริ่มสร้างคล้ายๆตัวนำขึ้นมาก่อนนะครับก็คือเขียนเส้นโพรไฟล์ด้านหน้าด้านข้างความสูงก่อนนะนำไว้คร่าวๆก่อนสร้างรูปทรงนำไปก่อนว่าทรงประมาณนี้นะครับอันนี้สร้างแหวนข้างล่างด้วยสวิป1เรียวนะอ่า ผมก็จะเริ่มปรับไล่เชฟเห็นไหมครับไล่เชฟให้สวยด้วยคำว่า c r e a t i v ทำให้ฟอร์มของแหวนที่ขึ้นเนี่ยมันใกล้เคียงกับแบบที่เราต้องการมากขึ้นนะฮะแต่ถ้าเราสังเกตดีนะฮะด้านข้างแหวนมันไม่ค่อย touching นะฮะไม่ค่อยแนบเห็นไหมครับผมก็เลยเริ่มเขียนก้านแหวนขึ้นมาใหม่เส้นโปรไฟล์ของก้านแหวนขึ้นมานะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเลาะเส้นออกมานะฮะเลาะเส้นของโปรไฟล์ทั้งความหนาทั้งเส้นรอบนอกอะไรขึ้นมาใหม่ นะจากเชฟที่เราเขียนขึ้นไปแล้วนะฮะเนี่ยแล้วก็เริ่มสร้างผิวขึ้นมาใหม่นะเวลาทำงานนะครับอะไรที่มันดูพิเคตมาจากขออะไรพวกนี้มันจะเพิ่มจำนวนจุดเยอะๆเลยนะครับผมก็จะชอบใช้คำสั่งพวก rebuild ช่วยในการปรับจุดอีกทีหนึ่ง Cashedit เป็นคำสั่งที่ผมใช้ประจำเลยนะครับในการดัดฟอร์มข้อดีของ Cashedit Nano คือทำงานได้แบบไม่ค่อยมีปัญหานะครับไม่ break history ด้วยเบรกบ้างไม่มาก นะแต่ถ้าใช้บน Matrix Go เนี่ยคือมันจะ break history ไปเลยต้องใช้อย่างระวังนะฮะตัวนี้ผมอยากจะให้จุดมันน้อยๆหน่อยเพราะเป็นตัวตั้งต้นนะครับก็จะใช้ rebuild ลบจุดมันนะครับทำไปสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับนี่เห็นไหมทำไปทำมาจะเหลือแค่
ตัวเส้นโครงด้านบนเส้นโครงด้านล่างนะครับหน้าตัดบนกลางล่างด้วยสวิปสร้างรูปทรงด้วยสวิป2เรียวนะครับพอได้เรียบร้อยเนี่ยนะครับอันนี้ได้เชฟแล้วนี่คือเชฟถ้าเรา compare กับตัวรูปภาพ reference นะฮะมันจะใกล้เคียงกับรูปภาพ reference มากเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ย้ายตำแหน่งเจมไปอยู่ตำแหน่งที่มันถูกต้องนะครับถ้าเราสังเกตนะครับว่าตอนนี้ผมกำลังทำแค่ผิวรอบนอกเลยนะเอ่อด้านในยังเปิดไว้ก่อนยังไม่ได้ปิดมันนะครับทำแค่ผิวรอบนอกอย่างเดียวโอเคไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยพอได้ผิวรอบนอกเรียบร้อยปุ๊บ Edit ปรับแต่งก็ยังต้องใช้นะฮะจนกว่าเชฟจะออกมาสมบูรณ์สวยงามโอเคทีนี้ผมก็จะเริ่มทำความหนาแล้วนะสร้างแผ่นคัตคือสร้างเส้นรอยตัดขึ้นมาเพื่อนำนะฮะเนี่ยรอยตัดเนี่ยเริ่มมาทำความหนาด้านข้างก็คืออย่างที่ผมได้ฟังครับมันเป็น surface mirroring นะครับเพราะฉะนั้นก็จะทำผิวบนผิวข้างนะฮะผิวล่างผิวในมาประกอบกันนะเพราะฉะนั้นเราต้องทำงานทุกผิวนะดูยากนะครับแต่จริงๆมันช่วยให้เราทำงานที่มันซับซ้อนขึ้นได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะครับอันนี้ผมก็จะเริ่มสร้างเห็นไหมฮะพื้นผิวด้านบนด้วยสวีป1เรียวนะเฉพาะผิวบนนะผิวด้านหน้าผิวด้านข้างก็ใช้สวีป1เรียวเหมือนกันนะครับก็ตอนนี้เราจะได้มีผิวเปลือกนอกนะสีเขียวนะฮะผิวความหนาสีแดง2ฝั่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะสร้างผิวด้านในนะครับด้วยสวิป1เรียวแล้วก็มิเรอร์นะครับก็จะได้เป็นแหวนทรงแบบนี้ขึ้นมาเป็นตัวนำให้เรานะว่าอืมเนี่ยให้ดูสังเกตว่าแหวนทรงแบบนี้จริงๆแล้วถ้าเราใช้โปรไฟล์มาวางนะครับแล้วก็จัดทรงให้มันแบบเป็นอย่างนี้เลยนะยากนะครับยากในการจะจับให้มันได้แบบลงตัวนะฮะตัวนี้ผมเปลี่ยนตัวสีเลเยอร์นิดนึงแล้วผมก็จะใช้คำสั่งตัดนะครับคำสั่งคัดของ Rhino 8ดีมากเลยนะครับก็คือทำเป็นเส้นปิดแล้วดึงแล้วก็คัดได้เลยนะฮะ Rhino 8ก็ยังถือว่าทำงานจิวเวลรี่ได้ดีจริงๆต้องบอกว่าทำงาน 3D Product ทั่วไปได้ดีอยู่นะฮะดีอยู่นะแม้ว่าเราจะไปใช้ Plugin Jewelry อื่นๆเฉพาะทาง Rhino ก็ยังจำเป็นอยู่ดีนะครับตัวนี้เนี่ยผมก็จะเริ่มสร้างตัวด้านด้านด้านหลังนะครับก็คือแหวนด้านหลังนะครับตัวที่เรียกกับพลอยเนี่ยตัวนี้มันไม่ได้แค่เขียนเส้นและ offset สร้างความหนานะครับตัวนี้คือเส้นมันจะมีสเต็ปมีลำดับแล้วก็ที่สำคัญคือตัวด้านในมันจะมีการไล่ไซส์ไล่พลอยจากเล็กไปหาใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเส้นตัวนี้ผมใช้คำสั่งล็อบทำผิวล็อบ1ล็อบ2ล็อบ3ขึ้นมาประกอบกันให้เป็นรูปทรงนะฮะ จริงๆแล้วอะอย่างที่เล่าให้ฟังว่ามันทำด้วยสวีปก็ได้แต่มันยากนะฮะคำสั่ง loft ก็จะช่วยให้เราทำงานเฉพาะส่วนแบบนี้ได้ดีนะฮะผมทำ loft เส้นบนข้างล่างก็ใช้ loft เหมือนกันนะข้างล่างใช้ offset ก่อนนะฮะทำนำแล้วเดี๋ยวผมก็จะใช้ loft ปิดอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะฮะใช้ loft เชื่อมแล้วก็ใช้ offset surface จัดการปิดอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะก็จะได้ทรงที่ relate กับตัวแบบดีไซน์นะครับใกล้เคียงกับแบบดีไซน์มากขึ้นนะครับเนี่ยสังเกตนะครับว่าพอเราพูดถึงคำว่า surface mirroring ปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับบางทีผมก็เลาะเส้นปิดใหม่เพราะฉะนั้นคำสั่งcurve from object คำสั่ง basic surface ของ Rhino 4-5ตัวที่เราเรียนไปจะจะช่วยเราทำเชฟต่างๆได้ดีมากๆเลยนะครับอ่าผมได้เชฟที่ผมต้องการแล้วนะครับก็จะเป็น ด้านหน้าเป็นอีกแบบหนึ่งด้านข้างเป็นอีกแบบหนึ่งตัวนี้เนี่ยผมทำตัวรองใต้เจมด้วย plugin Grasshopper Go เห็นไหมครับมันจะเป็นตัวรองใต้เจมแบบนี้นะเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะปรับแต่งเชฟนิดหน่อยนะครับใช้จริงๆตัว Case Edit สำหรับผมนะผมใช้เยอะมากๆเลยครับน่าเสียดายพอผมเปลี่ยนไปใช้ตัว Matrix Go บางทีตัวคำสั่งพวกนี้จะใช้ไม่ได้ในฟอร์มบางฟอร์มเพราะว่ามัน break history ครับ นะแต่ถ้าเราใช้ Rhino เนี่ยคำสั่งพวกนี้ใช้งานได้ดีเลยนะครับอันนี้ผมทำเสร็จแล้วผมก็เอามาซ่อมมันบ่อยๆครั้งนะครับการทำงานซ่อมมันจะใช้บ่อยมากเพียงแต่ว่าอย่าลืมนะครับเราทำงานที่ Surface Mirroring เพราะนั้นตอนซ่อมตอนทำอะไรเนี่ยพยายามให้ผิวมันต่อเนื่องเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะจะทำให้งานซ่อมปัญหาน้อยกว่า
นะฮะต้องทำให้เป็นอันเดียวกันแล้วก็เป็นตัวต้นนะฮะถ้าเกิดว่ามันเริ่มมีการตัดเจาะแล้วมาซ่อมทีหลังมันจะยากมากเลยนะฮะตัวนี้อะดูมันเหลือเยอะจริงๆแล้วมันมีแค่3หรือ4ชิ้นเองเห็นไหมครับบนชิ้นงานเรามีแค่แหวนด้านหน้าแหวนด้านหลังประกอบกันตัวรองกันนะยังไม่มีการเจาะรูอะไรเลยนะอันนี้ซ่อมได้ง่ายนะตัวนี้เนี่ยแหวนตามแบบดีไซน์เขาจะแบบแหวนตัวในอะครับตัวด้านในของบ่าเนี่ยจะแบบมีการไล่ไซซ์จากเล็กไปหาใหญ่ นะฮะทีนี้เนี่ยเวลาไล่ไซซ์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราอะสามารถทำเป็นแผ่นมาใช้งานต่อได้เลยนะทำแผ่นสร้างความหนามาใช้งานต่อได้เลยนะครับแบบนี้เลยเห็นไหม offset มาทำงานต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปดึงอะไรเลยนะครับก็คือสามารถทำยื่นมาต่ออีกทีเหมือนเราพอกแว็กซ์ลงไปอะครับจากตรงนั้นได้เลยเนี่ยนะครับตัวนี้ผมก็จะสร้างหนำเตยด้วย Prong Head Builder นะครับของ plugin ตัวอ่า Grasshopper Go นะครับก็เริ่มใส่ไล่ไซซ์ข้างบนให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับปรับให้บนกับล่างมีขนาดไม่เท่ากันเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันไปด้วยกันนะครับแต่ว่าผมใช้อันเดียวแล้วก็ungroupมันก็คือ Break Accessory แล้วก็ Mirror ไปนะครับตัวหัวเรือหรือว่า V prong เนี่ยจริงๆแล้วมันมีตัวช่วยนะครับแต่ว่ามันคอนโทรลรูปทรงยากมากเลยนะส่วนใหญ่ผมชอบที่จะไปสร้าง V prong จากเส้นนะครับแบบนี้เลยนะฮะก็คือใช้คำสั่งพวกchange profile นะครับแล้วก็ offset ออกมาแล้วก็สร้าง V prong ขึ้นมาเองแบบเนี้ยจะฟิตแล้วก็ตรงกับแบบมากกว่านะครับอันนี้ผมกำลังฟิกด้านในนะครับนะเผื่อด้านในออกมานะครับมีการลบมุมนิดหน่อยให้มันแบบตรงกับแบบมากขึ้นนะครับออกมาปริ้นออกมาก็จะได้ไม่เสียทรงไม่ยื่นออกมาจนเกินไปนะครับตอนนี้เชฟได้แล้วนะเสร็จแล้วนะครับเชฟตัวนี้ผมสร้างจากเซอร์เฟซไหมครับทุกคนเซอร์เฟซเป็นหลักแล้วก็มีการปิดจนกลายเป็นรูปทรงปิดที่สมบูรณ์นะครับอันนี้ผมก็จะเริ่มสร้างเพชรพลอยนะเพชรก็จะเป็นเพชรที่อยู่ใต้เส้นนะครับอ่า แล้วก็สร้างตัวตัดที่เป็นตัวเอ่channel cutter นะครับก็ตัดนะฮะอันนี้ตัดมีปัญหานะครับทุกคนนักเรียนทุกคนจำได้นะครับว่า channel cutter อย่าลืมไป fillet มันด้วยนะไม่งั้นมันจะไม่สมบูรณ์เวลาตัดก็จะมีปัญหาแบบนี้แหละนะก็ลบมุมด้วยชิ้นงานจะได้ไม่แยกชิ้นแล้วก็เป็นชิ้นงานที่สมบูรณ์ตัวตัดนะฮะอันนี้ผมก็ตัดด้วยการใช้วางเจมไปก่อนแล้วก็ใช้ตัวเจมคัตเตอร์ตัด นะฮะเสาะล่องตามก้นเพชรไปนะฮะผมใส่หนำเตยด้วยพรองเบรฟนะฮะพรองเบรฟเพราะว่าผมอยากจะยืดข้างล่างนะจริงๆเราต้องการเพื่อจะยืดข้างล่างให้ไปกินกับเนื้อตัวงานนะฮะใช้สีน้ำเตยนะด้านล่างก็เช่นเดียวกันใช้สีน้ำเตยเหมือนกันโอเคไหมครับตอนนี้เนี่ยผมทำตัวเจาะขึ้นมาตัวเจาะก็เจาะทะลุนะฮะทุกคนเจาะทะลุ ข้อดีของเวอร์ชันใหม่ๆคือตัวเจาะสามารถที่ถ้ามันมีปัญหาสามารถที่จะกลับไป edit แล้วก็ดึงมันใหม่ได้นะถ้าเกิดก่อนหน้านี้จะไม่มีนะครับตัวนี้เป็นคำสั่งที่น่าสนใจมากครับเป็นคำสั่งที่ใช้ในการเขียนเส้นบน Surface นะตัวนี้เนี่ยผิวมันแบบไม่เท่ากันเพราะนั้นใช้ offset เนี่ยเพื่อจะสร้างตัวสเต็ปในการลดลงไปอะไม่ได้นะทำยากมันจะมีคำสั่งpoint curve on surface ของตัว Grasshopper นะฮะช่วยให้ผมสามารถเขียนเส้นบน Surface แก้ไขเส้นที่เขียนได้ง่ายขึ้นจริงๆมันมีคำสั่ง curve on surface ของ Rhino อยู่แล้วนะครับแต่ใช้งานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตัวนี้จะทำให้เราเขียนงานแก้ไขงานปรับแต่งงานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยนะฮะคำสั่งนี้ดีมากนะฮะในเวอร์ชันใหม่กว่านี้ก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ก็ใช้งานคล้ายๆกันนะฮะทำเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะได้เส้นเห็นไหมได้เส้นที่ต้องการจอยเส้น Mirror เส้นไปแล้วนะคำสั่งหนึ่งของเวอร์ชัน8คือคำว่า pull push นะฮะดึงให้มันยุบลงไปซึ่งก็เป็นคำสั่งที่ช่วยมากๆเลยนะทำให้ผมเซาะร่องได้ง่ายขึ้นนะตัวนี้มันจะมีบ่าด้านข้างด้านในเป็นพื้นที่ที่ผมสร้างขึ้นมาต่างหากนะครับมันโผล่มาด้านในก็ต้องตัดออกเนาะนะครับผมจัดการวางเพชรไปบนพื้นที่2อันด้วยคำสั่ง Gem on to curve นะเคยสอนนักเรียนไปเรื่องของ Gem on to curve นะว่าใช้ตอนไหนเคสนี้ก็ใช้ได้นะครับนี่คือ in case ว่าผมไม่ซีเรียสกับเรื่องขนาดจนเกินไปนะครับแต่ถ้าซีเรียสกับขนาดมากกว่านี้ผมก็จะวางทีละเม็ดนะฮะนี่คือก็จะได้แบบนี้ขึ้นมานะฮะเวลาวางหนำเตยทั้งเจมทั้งหนำเตยนะครับถ้าวางด้วยคำสั่งแบบอัตโนมัติ Gem on curve ไม่ได้หรือไม่สวยนะฮะวางเองครับ prong on ทีละเม็ด Gem on ทีละเม็ด
นะช่วยแก้ปัญหาเราได้ดีเลยครับนะอืมตัวนี้ผมก็วางขึ้นมาทีละเม็ดนะใช้เหมือนแมทริกครับใช้ Q ใช้ E ในการปรับขยายน้ำเตยนะทำเสร็จแล้วเนี่ยผมก็สร้างตัวคัตเตอร์แล้วก็ผมก็มิเรอร์แล้วก็ตัดเหมือนกันเลย Boolean Difference นะครับอืม โอเคสีตอนนี้ไม่ต้องสนใจนะครับเดี๋ยวเพราะมันทำงานไปพร้อมๆกันเดี๋ยวจบงานสีก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับตัวนี้ผมก็ลบมุมนะฮะเตรียมเก็บรายละเอียดนะฮะตัวด้านในจริงๆไม่มีตัวยึดนะเดี๋ยวผมจะเอาตัวยึดด้านในของ Page Center ออก Point Center ออกนะครับแล้วก็ปรับก้านแหวนให้มันยึดทีหลังอีกทีหนึ่งนะฮะเห็นไหมฮะตัวที่ผมต้องแบบทำมาเพิ่มเพราะว่าบ่าด้านในใต้ Point Center มันจะมีการไล่ไซส์จากเล็กไปหาใหญ่เห็นไหมฮะมันไม่ได้มีขนาดเท่ากัน นี่โอเคสุดท้ายเราก็ไปเอาตัวด้านในออกนะอันนี้ยังลบมุมอยู่นะครับลบมุมเพื่อเรนเดอร์นะฮะสุดท้ายเนี่ยผมก็จะเอาตัวรองด้านในออกนะแล้วผมก็ปรับน้ำเตยมันนะครับให้ยื่นออกมาจากตำแหน่งจริงๆอาจจะมีแบบเล็กๆให้เป็นที่นั่งของ Point Center ได้ก็ดีก็ได้นะครับจริงๆแล้วก็ เห็นไหมครับแบบออกมาก็เริ่มใส่สีเรนเดอร์นะอันนี้ทำงานบน Mac นะครับ Mac ตั้งแต่ซีรีส์ M1 ขึ้นไปนะครับเรนเดอร์ได้ดีเพียงพอเลยนะครับพอใช้งานได้ในตัวเรนเดอร์ของใน Rhino for Mac นะครับปรับสีได้นะครับปรับแผ่นกราวได้ปรับ Environment ได้คือคือถ้าเกิดว่าเราใช้งานให้เป็นนะครับงานออกมาสวยโดยที่ไม่ต้องไปใช้ตัวนอกช่วยในการเรนเดอร์ก็ได้ แต่ถามว่าเราจะใช้ตัว iGWell ช่วย render ก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็เพียงพอในการทำงานเห็นไหมครับออกมา render จบได้เลยนะครับตัวนี้เป็นอ่าคลิปวิดีโอนะครับสั้นๆนะฮะให้ทุกคนเห็นภาพว่าจริงๆแล้วเราจะมีคอร์ส Rhino กับ Grasshopper Go อยู่นะครับซึ่งข้อดีของตัวนี้เนี่ยก็คือว่าคนใช้งานเนี่ยสามารถใช้งานบน device อะไรก็ได้หมายถึงว่าจะเป็น Windows ก็ได้วันหนึ่งจะไปใช้บน Mac ก็ได้วันหนึ่งนะครับฟีเจอร์ต่างๆใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็คำสั่งแบบ Surface Mirroring สำคัญนะครับผมก็ยังคิดว่ามันสำคัญมากๆเลยนะครับนักเรียนที่จะใช้ปลั๊กอิน Jury เหมือน Matrix Go ได้ดีนะครับ Rhino ต้องคล่องต้องดีนะฮะบางครั้งผมทำรูปทรง Freeform เนี่ยการใช้ตัว Surface Mirroring ช่วยการสร้าง Freeform ก็ดีแล้วก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ อันนี้เป็น exercise ทุกคนพอเห็นภาพว่าRhino 8 และ Gather Go ทำงานได้ดียังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลาสตัว Rhino Gather Go ของเดือนสิงหานะครับ ก็เริ่มจัดกลุ่มลับแล้วนะฮะรู้สึกคลาสก็จะเหลืออีกประมาณที่2ที่นะครับ ถ้าสนใจที่จะมาจอยกลุ่มกันเพื่อจะเรียนรู้เทคนิคต่างๆนี้ก็ติดต่อกันเข้ามานะครับโอเคครับวันนี้แค่นี้นะครับ